ณภัยมณฑลทหารบกที่ 26 จึงได้จัดเตรียมความพร้อมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนพร้อมตรวจสภาพก่อนออกปฏิบัติงาน